วันนี้ไปอยู่ไปทำอะไรเอารถมาเช็คเอาพี่เบิ้มมาเช็คเพราะพี่เบิ้มไม่เช็คมาหลายเดือนอยู่ที่โชว์รูมฮอนด้าปกติต้องจองก่อนแต่นี้มันเต็มใช่ไหมจองไม่ได้ก็ต้อง walk in เข้ามาก็คือวันหนึ่งอะเสียเวลาไปวันหนึ่งเช็ครถแต่มันขึ้นอยู่กับว่ารถเยอะหรือน้อยส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์รถจะเยอะก็ลองเสี่ยงดูตอนนี้ก็รอคิวได้บัตรคิวสำหรับเรียกเปิดใบสั่งซ่อมหมายเลข20เดี๋ยวรอเรียกกันเดี๋ยวดูครับอ๋อขอบคุณครับมีขนมด้วยเดี๋ยวไปรอข้างบนมีขนมมีอาหารว่างเขามีอาหารว่างให้ขึ้นมารอชั้น2ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นเลยเช็คตอนนี้ใบประเมินราคาค่าซ่อมค่าเช็ครถตอนนี้อยู่ประมาณ 11,181 บาทแต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีต้องเปลี่ยนอะไรหรือเปล่ากระเป๋าแห้งไปเลยครับ11,181 บาทครับ ในระหว่างรอรถรอรับรถเนี่ยรถยังไม่เสร็จเขาก็จะมีอาหารว่างให้กาแฟมีขนมรังผึ้ง
วันเสาร์คนเอารถมาเช็คที่โชว์รูมก็เยอะต้องรอเวลาน่าจะบ่ายสองบ่ายสามถึงจะรอรับรถได้อิ๋วไม่ชอบกินกาแฟแต่กิน บอกกิน ชา บอกกิน ที่ ดิ นี่ไม่มีชาใช่ไหม ไม่มี อันนี้ก็ขนมปังที่เขาให้กินกับกาแฟ อันนี้ก็อะไรอะขนมดอกจิก ใช่ไหมก็เรียกอะไรไม่รู้ดูกาแฟดิกาแฟเย็นดูกาแฟเย็นอ่ะไม่น่าไม่ชอบกินกาแฟเย็นใช่ไหม เดี๋ยวรถเสร็จเราจะไปกินให้ กินอะไร ชา กินชา กินชาปกติจะกินชาตอนเช้า นี่เลยเวลาเนี่ย เริ่มงอแงแล้ว เริ่มงอแงไม่ได้กินชา กว่าจะเสร็จด้วยนะบ่ายสองกว่าจะได้กินรอไปก่อน อาหารมาแล้ว อาหารกลางวันมาแล้ว นี่เป็นอาหารกลางวันที่ทางโชว์รูมเขาบริการลูกค้า นี่เป็นอะไรเกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวน้ำบะหมี่เกี๊ยวน้ำส่วนใหญ่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็เกี๊ยวหมูแดงดูนะ อันนี้เกี๊ยวน้ำทางศูนย์เขาบริการลูกค้าที่นำรถมาเข้าศูนย์ คุณลุงขอคุณลุง อ่ะนี่โอ้น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย เอาหัวไป อ่ะ ดึงไป นี่เกี๊ยวน้ำหมูแดง เหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนกันหมดที่เขาบริการลูกค้า ใช้ได้ ก็โอเค ไม่ถึงกับเลวร้าย พูดจาไม่น่าฟัง อร่อย น่าจะเป็น ใช้ได้ ป๊อก มีเขาเรียกอะไรเนี่ย หนังหมูกรอบ ๆกาก กากหมูอ่ะพี่ต้องลองชิม โอเคไหมนะได้ปะโอเค ได้ไม่ได้ก็ต้องได้ กินอีกต้องกิน ไม่มีให้กิน คือทางโชว์รูมเขาก็บริการลูกค้า เพราะมันไม่ได้อยู่ใกล้ตลาดเนี่ย ได้กินชา อืม ได้กินชา รถเสร็จแล้ว ได้เวลาเสียเงิน เรียบร้อยครับ นี่เป็นใบนัดครั้งต่อไปนะครับ ครับ อีก10,000 โลต่อเดือนส่วนวันนี้รายการที่เปลี่ยนตามระยะจะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำยางมะนาวนะครับหัวเทียน ครับ น้ำมันเครื่องน็อตถังปั๊มมะนาวแล้วก็โอลิงมีไส้กรองอากาศแอร์แหวนล้ออันน้ำมันเกียร์แหวนล้ออันน้ำมันเครื่องขนาดเบรกล้อคู่หน้านี่7 มิลหลัง6 มิลอันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับถ้าต่ำกว่า3 มิลจะแจ้งเปลี่ยนช่วงหน้าปกติดีมีเบิกฝาหม้อน้ำเพิ่ม1 รายการ ครับ แล้วก็แบตเตอรี่ครับสตาร์ทเทสเนี่ย 10.50 โวลต์ขึ้นฟูลแบตเตอรี่ แล้วก็ลมยางวัดเป็น34 ล้อที่แจ้งเลยก็จะมียอดเป็น 1322 บาทครับ ครับ เดี๋ยวเราเพิ่มเส้นหนึ่งที่
วนที่กันเลยครับ ยอด1322 ครับตัวนี้กำหนดเช็คระยะครั้งต่อไปวันอาทิตย์โชว์รูมหยุดปะ เปิดค่ะ เปิดใช่ไหมโอเค เห็นไหมเปิดค่ะ ขอบคุณครับนะเร็วเสร็จแล้ว เสียเงินสบายใจ เท่าไหร่คะ 1,300 กว่าบาท เบิกไหนวะ ฮะ หล่อมาก เป็นอะไรเก่าตัว ครับ ถังน้ำตัวนี้มันจะมีวาล์วอยู่ข้างใน อ๋อ อ่า มันหลุดเหรอ มันผุอย่างเงี้ยครับ อ๋อ ครับ เราเปลี่ยนทั้งชุดเลยใช่ไหม เปลี่ยนฝาใหม่ อ๋อ ทั้งฝา โอเค กล่องแอร์ อ่า ครับ เช็คหน้าเครื่อง ขอบคุณครับ อืม ก็หน้าเครื่องมีแนะนำการดูแลสภาพยนต์ต้นตัวกระปุกน้ำมันเบรกระดับมีคำว่าแม็กซ์ ครับ แล้วก็มินขีดล่างห้าม อ่า ต่ำกว่า อ่า 2นี่เป็นปกติพวกน้ำฉีดกระจกครับเติมเลยครับ อืม ไปแล้วอยู่ตรง ครับ นี้เลยน้ำยาหม้อน้ำครับระดับของมันมีมินอยู่ตรงนี้ แล้วก็แม็กเติมแค่คำว่าแม็กขีดบน ครับ ฝาหม้อน้ำจะเป็นอันนี้ ครับ ครับแล้วก็การวัดน้ำมันขึ้น ครับ ระดับของรุ่นนี้มันจะมีรูล่างกับรูบน ห้ามต่ำกว่ารูล่าง อ๋อ ครับ แต่เห็นเรา อันนี้กี่ลิตรอ่ะ 4.2 อืม ถ้าเปลี่ยนกองนะครับ แต่ถ้า ครับ ไม่เปลี่ยนกองสีแล้วก็แบตไม่ต้องเกินน้ำกลั่น ครับ อย่างอื่นมีถามอะไรเพิ่มไหมครับ อ๋อ ไม่มีแล้ว ไม่มีเนาะกุญแจอยู่ข้างในนะครับ ครับ น้องที่เสียงที่ไอ้คอมเพรสเซอร์มันทำงานอ่ะ มันดัง มันดังฟู่อย่างเงี้ยมันปกติไหม พูดเวลาสตาร์ทเครื่องไว้อ่ะ น่าจะเป็นเสียงพัดลมหรือเปล่า ใช่ เหมือนคอมแอร์ไง เออ เหมือนคอมแอร์อ่า มันผิดปกติหรือมันปกติ อันนี้ดังไหมครับ ไม่เวลาคอมมันทำงานมันจะดังฟูดขึ้นไง มันจะมีเสียงพัดลม ดัง ตาม ด้วย ปก ครับ ติ จะดังวู้แต่พัดลมเนี่ยมันจะมี2สเต็ปก็คือถ้าไม่ร้อนมากครับมันจะทำสเต็ปแรก อันนี้น่าจะทำสเต็ปแรกไม่ค่อยดัง แต่ถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยมันจะทำเบอร์2มันจะดัง อ๋อ คือปกติถูก ใช่ ป่ะ ก็คือมันดูดความร้อนออกจากแข็ง อ๋อ ข้างหน้า อ๋อ ม ใช่แต่ตอนวิ่งเนี่ยมันระบายความร้อนด้วยอากาศที่ไหลผ่าน อืม แต่ถ้าจอดอย่างเงี้ยแล้วเปิดแอร์เนี่ยมันต้องอาศัยพัดลม อ๋อ ถ้าอากาศร้อนๆมันจะทำเบอร์2 อืม เรานั่งในห้องโดยสารจะได้ยิน อ๋อใช่ใช่ใช่ อันนั้นคือปกติของมั ป น กตินะ แต่ถ้าไม่ได้ยินแสดงว่าไม่หมุน โอเค ไม่หมุนนี่อันตรายความร้อน โอเค จะขึ้นอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณครับ โอเค กลัวมีแต่ผิดปกติ โอเค ขอบคุณครับ